いらっしゃいませ、サワディーカップ。ね。赤身中トロ。インドマグロ、本マグロ。バフンですね。胡椒だよね。はい。いいの。そうだ。อันนี้จะเป็นโคชูไดนะครับจะเป็นตัวนี้ครับเป็นตระกูลปลากระพงครับจะเป็นกระพงลายจุดหรือว่ากระพงพริกไทยไทยคุณนี่ว่าเป็นการですかはい、中トロですね。これはセトロだな。セナイชูโทโร่ครับแต่ว่าจะเป็นส่วนสันหลังปกติชูโทโร่ก็จะมีเป็นส่วนท้องด้วยเป็นส่วนเขาเรียกคาราบอกจะมีส่วนโอส่วนชูส่วนอากามีส่วนหลังก็มีชูโทโร่เหมือนกันส่วนหลังจะหายากนิดหน่อยจะเป็นส่วนนี้ที่ไม่มีเอ็นเลยそうですね、北海道のこっちが宮城の村です。น้ำยาวน้ำยาวครับはいエビですはい、ありがとうございます
はい、どうぞ。北海道と宮城ですね。北海道、宮城。神田通園会員มีซัพพลายเออร์ โอโยสึครับ ใช่ครับ ใช่ ทำเองเนี่ยซัพพลายเออร์บริษัทใหม่ ทำเองครับซื้อเองแต่ว่าไม่ได้ขายให้ใครมาอยู่ในเครือขยายเนอะใช่มีเทมปุระมีซูชิทำเองอะไรประมาณนี้ นี่ฝรั่งเศสด้วย ในฝรั่งเศสด้วยนะการที่ซื้อผ่านซัพเปอร์มันจะช้าไป2 ถึง 3 วันของเราซื้อมันถึงเลย はい、島味ですね。中に柚子胡椒が入ってます。柚子と塩と唐辛子。 ค่ะ แล้วก็ไปเอจจิ้งไว้ก็ได้ทาน อ๋อ วันนี้อาจารย์จัดให้หมดเรื่องการไป はい、お客さんははい、เฮ้ย はい。塩とレモンですね。はい。です。はい。です。ขอเขียนเล็กหน่อย はい、ขอบคุณครับ メヒカリおります。
シャリください。味噌麺。おいいそうね。中連メヒカリです。そうです。ภาษาอังกฤษกรีนไอฟิชはいทะเลลึกอร่อยไหมはいจังหวัดเมียซากิですそうですตะกั่ว はいใช่ครับ ここは刻んで鰹節とごまねคลุกปลาแห้งกับงาด้วยนะครับ รวมจะปูปลาแห้งแล้วก็งาค่ะปลาจะเป็นปลาโบราณ ที่เมฮิกันですはいโอ้โห วันที่เขาขายว่า หายาก ตัวนี้ดีไหมมีมันไหมถ้าไม่มีมันก็ไม่ซื้อถ้ามีมันก็ซื้อส่วนมากมีฮิกาลิมันอยู่500 ไม่เคยกินเป็นซูชิ ใช่ไหมครับ ใช่ ใช่ครับ เคยกินแต่กรีน ทอด ใช่ ทอดเนี่ย เทมปุระอะไรอย่างเงี้ยนะ はい ตัวนี้ชื่อ เขามี ฟามิโนะเอบิครับ นี่ เป็นกุ้งขาวครับแต่ในเชฟหมักด้วยคอมบูชิเมะครับอาจจะมีความเค็มนิดหน่อยครับ แล้วก็มีกลิ่นของคอมบูด้วย พูดถึงหัว ให้กินเขาเยอะ พูดถึงหัว ค่ะ อืม これは鳥取ですね。 ให้ 3回 มีแบรนด์อยู่นะฮะ こっちはインディア、 ใช่ カレーインディア。な。 ส่วนนี้คือเขาเรียกทาคาชิส่วนที่ลอกอิน これは、おい、これ。みんな毛を อ่าเป็นส่วนเอ็นครับข้างหลังที่เป็นส่วนเอ็นลอก これ。これは硬いね。 แข็งครับมันแข็งง่าย 焼くと美味しいですよ。 ใช่ っていうでしょ。 ย่างอร่อยครับ こ
は3回だけですね。ทูน่าですツナ、เราสั่งสั่งกัน でも、 เชฟบอกว่า そう、 การปั้นซูชิจะใช้การปั้นแค่3 ครั้งประมาณนี้ そうです。 ที่จับปลาประมาณ2-3 ครั้งในครั้งประมาณนี้มันจะไม่ค่อยเกินเท่าไหร่ครับ そう。 เพราะว่าการที่จับปลาเยอะก็กลายเป็นปลาช้ำปลาこれは3本です。醤油漬けになってます。 อันนี้เป็นการดองโชยุครับ サンドイッチ。はい。 อันนี้เอ็นทูน่าครับไอ้ส่วนที่ทากาชิย่างด้วยเขาเรียกทำริโชยุเป็นโชยุพิเศษครับตัวนี้เอจจิ้งไว้ประมาณปีครึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเอาเอ็นทูน่า こうしてね。エビスープ。 เอวิซุปซุปซุปกุ้งอ่ะให้เกิดกุหลาบครับไอ้กุหลาบเชฟบอกครับ ไก่กินหมู いいね、いい。 จากที่ไหนอ่ะคะ อันนี้ว่า 北海道。 เขาไปดูคือ 美味しいの。ตัวนี้はペンクン。はい。これも剥がしましょう。これちょっと硬いもんね。ワイルンね。ルナーがワイルン。งั้นลอกย่างหน่อยครับ แข็งแรงเลย อันนี้ก็เป็นเอ็นอีกส่วนหนึ่งครับเอ็นส่วนท้องครับใช่ครับ イカください。
はい。เฮ้ยมันเยอะมากนะคือว่า โอโทโร่ครับมันเยอะมากเป็นบท มันเยอะๆเฮ้ย เรียกว่าเรียลิงกัน そうですねカリカリねใกล้ๆกันเรียกว่าใกล้ๆกับปลาหมึกสีแดงใช่ はいいいかですねうわはいごめんなさい赤身นี่ก็สบายเนี่ยดูกันนี่ โอ้โหเลยครับเลย นี่ก็ 15ครับ はいどうぞ
じゃあいくらエビお願いしはい。シャリください。ますはいはいまずこれは味ですねอาจิ อาจินะคะปลาทูญี่ปุ่น ค่ะ どうもどうぞ。ルイさん。味刺身、味たたき。こういう分はアジフライをちょっとね。と。はい。で。続けですね。つけて。いかがですか。はい、いい感じね。甘い。失礼します。北海道。はい。หวานนะคะอาจิค่ะ はい。はい、どうぞ。オリーブオイル3回ですか。はい。今度は醤油ですね。大ドグロです。โอ้โหอันนี้ตอนนี้แพงมากนะครับ ราคาเท่ากันทุนาใช่ใช่ครับผมのどぐろシャリください。これはイワシです。イワシを花見がゆよ。 ยูชิก้างเขาจะเยอะ で、この好きなやつを作ります。 เราก็จะใส่ซอสของร้าน イワシです。 ปลาซาดีนะคะ
มีประโยชน์はい、ウニ軍艦スライス。はい。แล้วขอบคุณมากครับผมนะครับเดี๋ยว もうありがとうございます。ขอบคุณมาก はい。 โอ้โห2,000เหมือนเดิมเชื่อ อีก10 วินาทีตกเลยครับเนี่ย10 วินาทีนะตกยังไม่ตายยังไม่ทัน จะหล่นแล้ว 10 วินาทีนะตกยังไม่ตายยังไม่ทัน กินหน่อยนั่นไงวะ เฮ้ย เป๊ะจะจับนิดหน่อย ทำไงเนี่ยลูก กับ นี่เนาะ はい อะไรอย่างงี้ดีกว่าอย่างงี้ไม่ได้ ซูชิยังไม่ตายนะครับ จริง ซูชิไม่ตายเลย はいどうぞ มันคาวอ่ะมันคาวมากครับมันคาวไม่เหมือนปลา แต่แล้วก็ให้กินนะ แต่สมัยนี้ก็คือ คิดว่าตอนนี้มันน่าจะมีปลูกมีอะไรกัน ใช่ป่ะ ハンバチです。 ไอ้คอมพิวเตอร์ครับ ว่าอาหารรวมมี2อย่าง食べたんだよ島味ですねこっちが島味これがこれは3キロには1キロ3 กิโลมัน ใช่カンパチ3キロ3キロケムカットね大丈夫かな買ってくださいでราคานี่ก็แพงนะ買ってください มีวัวสับป่า มันจะอบกันดูครับตั้งกี่วันเนี่ย ถ้ามีแคสเซอร์อีกโหหนักครับกว่าจะเข้าซูชินี่หนักเลย
パナソニックはいそう ลืมไปลมบอกว่า ก็น้อยหน่อยอยู่ รับจากมือชื่อได้เลยนะคะ ニートローですね เชฟชอบแกล้งเห็นใครอิ่มไม่ได้กินอะไรเราไม่ได้ก็หายเลือดกันซึ่งเขาบอกแรงได้เยอะไหน ขอบคุณนะคะเชฟอร่อยมากค่ะวันหลังมาเยี่ยมใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คณะชุดใหม่ค่ะ